สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พามาน้องมาย่างทะเลจ้ะพี่น้องอากาศติดลบ4 องศาจ้ะพี่น้องเบิ่งใส่ยังกันยังหนาวอยู่เก่าพี่น้องเลยเย็นจ้ะพี่น้องเย็นพาพี่น้องออกมาหาเลาะของพี่น้องเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งน้ำแข็งเคพาพี่น้องมาเก็บหอยเก็บปูนะครับพี่น้องตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วจ้ามองที่เฮานั่งไงน้องเบิ่งน้ำแข็งจ้าน้องเอ้ยนี่ค่ะชีวิตนอกหนาวครับน้องหนาวครับน้องเห็นบ่จ้ะถามว่างามบ่ก็งามเลยล่ะพี่น้องแต่หัดเย็นจ้ะพี่น้องเย็นมากพี่น้องนี่เพิ่นหนาวหลายเพิ่นกระโบละลายนะจ้ะน้องพี่น้องเนาะเย็นครับเย็นแน่พี่น้องเอ้ยสวยงามจากน้องท้องฟ้าสดใสแต่ติดลบค่ะพี่น้องสวยงามนะพี่น้องเนาะเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องเยอะแล้วจ้าพี่น้องเจอกันจ้าบาย